มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะกรมอุตุเตือนฝนตกลมแรงอากาศหนาวนะคะวันที่15พฤศจิกายน62กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศ24ชั่วโมงข้างหน้านะคะประเทศไทยตอนบนมีอากาศเย็นและมีลมแรงค่ะโดยมีฝนบางแห่งนะคะบริเวณภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวรักษาสุขภาพเนื่องจากอากาศที่หนาวเย็นไว้ด้วยนะคะส่วนภาคใต้นะคะมีฝนเพิ่มมากขึ้นและมีฝนตกหนักบางแห่งสำหรับอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูงประมาณ2เมตรนะคะบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองมีคลื่นสูงมากกว่า2เมตรค่ะขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะคะและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยค่ะลักษณะสำคัญทางอุตุบริเวณความกดอากาศสูงกำลังค่อนข้างแรงจากประเทศจีนแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนลักษณะเช่นนี้นะคะทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอากาศเย็นในตอนเช้าและมีลมแรงนะคะโดยมีฝนบางแห่งบริเวณทางภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะสำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้นะคะมีกำลังแรงขึ้นลักษณะเช่นนี้นะคะทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มมากขึ้นค่ะและมีฝนตกหนักบางพื้นที่ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนล่างมีกำลังปานกลางนะคะพยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาของวันนี้ถึงเวลา 6 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้นะคะภาคเหนืออากาศเย็นกับมีลมแรงค่ะโดยฝนบางแห่งนะคะอุณหภูมิต่ำสุด 18-22 องศาเซลเซียสค่ะอุณหภูมิสูงสุด 31-34 องศาเซลเซียสนะคะบริเวณยอดดอยอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 8-12 องศาเซลเซียสค่ะลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นกับมีลมแรงนะคะอุณหภูมิต่ำสุด 18-21 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 28-33 องศาเซลเซียสค่ะบริเวณยอดภูอากาศหนาวนะคะอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 9-12 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคกลางอากาศเย็นกับมีลมแรงค่ะโดยมีฝนบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด 20-22 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 31-33 องศาเซลเซียสค่ะลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกอากาศเย็นกับมีลมแรงนะคะโดยมีฝนบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด 21-23 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียสค่ะลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ2เมตรค่ะภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีเมฆบางส่วนกับมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งนะคะบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์พัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสค่ะอุณหภูมิต่ำสุด 22-24 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 30-33 องศาเซลเซียสค่ะตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรนะคะบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ2เมตรค่ะตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ2เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตรค่ะภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีเมฆบางส่วนกับมีฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่นะคะ
ส่วนมากบริเวณจังหวัดกระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 23-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียสค่ะ ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรค่ะ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศเย็นกับมีลมแรงนะคะ โดยมีฝนบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 22-23 องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียสนะคะ ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขอขอบคุณกรมอุตุนิยมวิทยาและขอขอบคุณข้อมูลจาก Viral Fish Pro ค่ะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะขอบคุณค่ะ